กินไปไทยหลังสวัสดีค่ะวันนี้อยากจะมาแชร์วิธีทำปลาร้าสับนะคะเป็นปลาร้าสับสูตรของครอบครัวยายค่ะทำแบบผัดสุกนะคะกินได้นานใครที่จะไปทำที่เมืองนอกเนี้ยยิ่งดีนะนี่ค่ะสวยไหมอันนี้ผัดเสร็จแล้วมาดูวิธีทำกันค่ะนี่ค่ะปลาร้าสับอันนี้ทำหลายกิโลนะคะทำเมื่อคืนนี้แต่คราวนี้ยายจะย่อส่วนลงมาให้ก็คือทำนิดเดียวไม่ทำเยอะเพราะว่าสูตรนี้ทำแล้วตอนกลางคืนมองไม่เห็นค่ะยายก็เลยทำเป็นสูตรแค่100 กรัมให้นะนั่นแหละค่ะมาดูกันค่ะนี่ค่ะคั่วหอมกระเทียมในปริมาณที่เท่ากันนะคะ1 ขีดเท่ากันก็คือ100 กรัมหอม100 กรัมกระเทียม100 กรัมคั่วให้สุกคั่วหอมกระเทียมให้สุกนะคะเอาไฟอ่อนๆจากนั้นคั่วข่านะคะคั่วข่าให้สุกประมาณข่านี่ใส่ประมาณ50 กรัมพอข่านี่จะใช้น้อยกว่าหอมกระเทียมนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะฉุนใส่แค่50 กรัมพออย่างอื่นใส่อย่างละ100 กรัมนี่ค่ะเราก็พอให้สุกพอนะพอให้แบบว่าน้ำออกจากข่าหมดก็พอค่ะเดี๋ยวเราต้องเอามาผัดอีกนะคะจากนั้นก็จะเอาใบมะกรูดค่ะมาคั่วให้แห้งใบมะกรูดคั่วแห้งนะคะก้านเราไม่เอาเพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไปปั่นเอาแต่ใบใส่เยอะก็อร่อยค่ะใส่มากก็ฉุนนะใส่พอประมาณใส่ไปสักประมาณ5 ใบ 10 ใบนี่แหละค่ะแค่นี้พอเดี๋ยวจะฉุนไฟอ่อนๆนะคะไฟอ่อนๆคั่วไฟอ่อนๆใบก็เริ่มแห้งแล้วนะคะน้ำเริ่มออกจากใบมะกรูดแล้วใบมะกรูดข่าหอมกระเทียมตะไคร้คั่วทุกอย่างแล้วก็บดไปคั่วให้จากนั้นยายก็จะเอาปลานิลเนี่ยเอามาเลาะเอาแต่เนื้อนะคะแล้วก็ไปคั่วให้สุกแล้วก็เอามาผสมกับเครื่องมาดูกันค่ะนี่ค่ะปลา50 กรัมนะคะแล่เอาแต่เนื้อแล้วก็เอามาบดไม่สับนะบดเอาก็จะใส่ปลาลงไปรวนนะคะให้สุกขั้นตอนนี้สำคัญเพราะว่าจะได้เก็บไว้นานๆพอดีใส่น้ำต้มปลาลงไปด้วยหน่อยนึงปลาที่ต้มแล้วคือต้มกระดูกมันนะพอปลาสุกแล้วเราก็พอแล้วนะคะปิดไฟคราวนี้ไปเราก็จะเคี่ยวมะขามเปียกนะคะมะขามเปียกสักประมาณ50 กรัมแล้วก็น้ำ50 กรัมเท่ากันเคี่ยวให้สุกเอาใบมะกรูดที่คั่วแล้วนะคะมาตำให้ละเอียดกว่านี้ตะไคร้ใบมะกรูดตะไคร้พริกป่นเป็นพริกจินดากับพริกสนทำให้มีสีสวยคั่วหอมโขลกรวมกันแค่นั้นแหละเป็นกระเทียมค่ะกระเทียมหอมกระเทียมกับหอมบดลงไปอันนี้ตะไคร้บดตะไคร้คั่วแล้วบดนะคะอย่างละ100 กรัมเดี๋ยวจะใส่สูตรลงไปให้ค่ะโขลกโอ้ยหอมละใส่ทุกอย่างรวมกันแล้วก็ตำให้เข้ากันนะคะปลาใส่ลงไปเลยค่ะปลา50 กรัมเนาะ50 กรัมมะขามเปียกนะคะใส่ประมาณนิดหน่อยเนาะประมาณ1 ช้อน 2 ช้อนโต๊ะนี่แหละใครชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยวใครชอบมะขามเปียกประมาณ1 ช้อนครึ่งนะคะมะขามเปียกเนี่ย
ไปคลุกกันพอให้เข้ากันแล้วก็ไปผัดค่ะ แค่นี้ล่ะเข้ากันต่อไปเราก็จะปรุงเครื่องด้วยชูรสนิดหน่อยนี่เนาะผมมากใส่มากผมน้อยใส่น้อยน้ำตาลปิ๊บนะคะน้ำตาลปิ๊บนิดนึงนิดเดียวพอดูสิหวานรสดีนิดหน่อยตามชอบเพราะว่าปลาร้าก็เค็มแล้วใส่เค็มจะไหลไม่ดีใส่ให้พอนัวชอบแล้วหลายนานเอาน้ำมันจะผัดนะคะคราวนี้ผัดให้สุกเราก็ต้องผัดให้มันเก็บไว้ได้นานจ้ะให้มันเก็บไว้ได้นานๆนะผัดไฟอ่อนนะคะเดี๋ยวมันจะไหม้ผัดไฟกลางอ่อนๆสักประมาณ5 นาทีนี่แหละพอให้สุกเนาะพอให้สุกแล้วก็จะเค็มจะแห้งให้ปลาร้าแห้งสุกนะคะ จะได้เก็บไว้ได้นานๆผัดประมาณ5 นาทีแห้งแล้วเนี่ยได้แล้วเสร็จแล้วจ้าสวยน่ากินนะคะนี่แหละค่ะป้าไปจัดจานกัน